ข่าวองเจ๊แหละโอ้ห้ามีตายตางข่าวห้องไม่ได้เบื่อที่นี่พัดเจไปขนเดี๋ยวพัดส่งเดือนเร็วไม่ให้พัดเลยเว้ยลองข้อแรกเพื่อเจไฮได้เดี๋ยวแกมาหลงทับแกเลยโอเคขอซ้ำเจเลยนะแม่ข้อตังอีกทีเลยเหรอตีน่าเจ้าตังไปซื้อรูดกูตบปอไม่รูดเอามาไม่มีเลือกใช้ได้ตัวบานานกูสวยอะแม่ใครบอกมึงหลังมึงซวยบอกตัวเองนี่เอามาไม่มีไม่ให้ไม่ให้ก็ไม่เอาเชื่อแล่ที่มันเล่นกับแม่มันนะเข้าประตูสิมาเกะกาช่าเรามาเกะกาช่าเชฟแม่เจ๊มาเจ๊ยังไม่มีเที่ยเจ๊อีกแล้วนะข้อสักอาทิตย์ได้ไหมอีสักการที่อีเจ๊แม่นุ่มไม่มีตังค์ค่ะนี่ก็3 เดือนแล้วนะอาทิตย์เดียวก็อาทิตย์เดียวอีกอาทิตย์เดียวนะค่ะถ้ายังไม่ให้ก็จะขนของออกมาเลยค่ะได้ค่ะไปกับมีค่ะแม่เจ๊มันเฟรนนะคือขี้เกลือรวยตายพิมพ์เยอะนะตินี่บอกโดนปลอมเขียนนี้สิ้นเดือนเนี่ยนี่ว่ากูเหมียวไปไหนต้นน่ะไปนี่มีโอเคไปได้นะทีน่าไปได้ลาวมาตั้งมีอะไรมาตั้มอ่ะนี่เจ๊ลาวต้นมาตั้งไปกินหน้าตื่นก่อนเข้าประตูสิน่าจะเชฟเปิดเลยไม่มีเบอร์ครับไม่มีคอเย่ขนของเลยมีไหมเชฟนั่นขนของให้หมดเลยได้เลยพอรอลุยฉากาเลยพอไว้บอกเฮ้ยเห็นเจ๊เดียวอ่ะมาห้องใครอ่ะแกมาห้องไอ้น้ำเนี่ยเฮ้ยเราห้องไอ้น้ำดีกว่าเจ๊เดียวทำอะไรวะสงสัยต้องไปขอห้องที่เป็นห้องไอ้น้ำแน่เลยอ่ะฮัลโหลน้ำเหรอรีบมานะนี่เจ๊เดียวจะมาของที่ห้องแกฮัลโหลน้ำเจ๊รีบมาเลยนะอย่างนี้เราต้องฟ้องข้อหาบุกรุกโอเคจ้ะไปดูกันได้เดี๋ยวแค่ไปดูเจ๊เดี๋ยวมาคนเขาเลยโว้แม่เจ๊เดี๋ยวนี้ทำเกินไปนะคันนี้ต้องฟ้องนายไป
สรุปคดีบุกรุกนะคะ ในการให้บุคคลใดเช่าบ้าน ควรมีสัญญาเช่าเป็นหนังสือ และในสัญญาควรระบุด้วยว่า หากผู้เช่าผิดนัดไม่ชำระค่าเช่าหรือผิดสัญญาเช่า ผู้ให้เช่าชอบที่จะบอกเลิกสัญญาได้ทันที และใช้สิทธิครอบครองทรัพย์สินที่เช่าได้ทันที หากเป็นดังนี้แล้วเมื่อผู้ให้เช่าไม่ชำระค่าเช่า หรือผิดสัญญาเช่า ผู้ให้เช่าจะสามารถขนย้ายทรัพย์สินของผู้เช่าออกจากห้องเช่า แต่ควรแจ้งไปยังพนักงานตำรวจให้มาเป็นพยานและทำบันทึกประจำวัน เพื่อเป็นหลักฐานในการขนย้ายด้วย อันหนึ่งผู้ให้เช่าจะต้องขนย้ายทรัพย์สินของผู้เช่าด้วยความระมัดระวังไม่ให้เสียหายเสมือนเป็นทรัพย์สินของตนเองและไม่มีอำนาจทรัพย์สินผู้เช่าไปใช้เพื่อหักหนี้แทนค่าเช่าในกรณีของเจเดียนะคะผิดในฐานบุกรุกตามประมวลกฎหมายอาญาและไม่ได้แจ้งให้เจ้าพนักงานตำรวจรับทราบและเป็นพยานค่ะขอบคุณค่ะพวกเรามาเก๋ค่าเช่าให้ชี แม่เจ๊มา ครับผมวันนี้คือเจเดียเป็นแม่ลาวปุ่นปุ้นใครสนใจน้องๆ18 บวกติดต่อคนนี้ได้ครับมีเป้ครับ21 ปี30 24 25ยังเป้เกี่ยวแบบนี้ก้าวด ใส่เจกันยัง ำใส่เจกันมีใส่แบบนี้ก็มีใส่บิ๊กก็มี รัวที่เอาเมียยิง หนวดถ้าหนวดเป็ดโรยหนวดหนาปั่นซี ไม่ได้เอาเจยิงอะครับ เอาเจเองได้โรยพ่ออันนี้ครับผม แต่ว่ารัวรอยอาทิตย์ พวกรู้ว่าที่เปล่าบิน